สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับวันนี้มาให้ความรู้เรื่องการวัดปรับจูนระบบเสียงนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนออกแบบแล้วนะครับผมก็จะสอนเรื่องวัดปรับจูนด้วยนี่คือ EP ที่1เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับในการใช้วัดปรับจูนว่าพื้นฐานของซอฟต์แวร์นี่เขาดูยังไงเขาต่อแบบไหนนะครับเรื่องของ Frequency Response มันมายังไงดูแบบไหนจัดการอย่างไรหรือเรื่องของผลตอบสนองทางเฟสดูเส้นเฟสอย่างไรนะครับคำนวณเรื่องtime alignment อย่างไร We Sound Designer วิธีจัดการว่าสิ่งที่เราวัดที่เห็นบนซอฟต์แวร์นั้นถูกต้องหรือไม่อย่างไรที่ไปที่มาเป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะครับก็คือนี่คือตอนที่1ก็คือตอนของซอฟต์แวร์นะครับตอนที่2ก็คือเป็นเรื่องของไมค์แล้วก็เรื่องของการวัดนะครับต่างๆนะครับจุดที่วัดรูปแบบการวัดตอนที่3ผมก็จะพาทำรูปแบบการทำ EQ นู่นนี่นั่นพร้อมรวบเป็นตอนที่3ที่4เลยคือในเรื่องของการทำ pre alignment นะครับซึ่งผมได้ถ่ายทำไว้แล้วเรียบร้อยแม้กระทั่งเรื่องที่5ก็คือเรื่องของloudspeaker time alignment จัดการ EQ ในหน้างานจริงเนี่ยผมก็ได้ถ่ายทำไว้แล้วนะครับเรียบร้อยทั้งหมดเพราะนั้นจะเริ่มจาก EP นี้นะครับเป็น EP ที่1แล้วจะลงต่อเนื่องให้เรื่อยๆนะครับเรื่องของ pre alignment ก็จะมีการทำ FIR IR ธรรมดาด้วยนะครับแยกกันนะครับอาจจะมีเกิน5-6 ตอนหรือ7 ตอนประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกจะได้รับความรู้นี้ฟรีผมจะไม่ได้เปิดเผยเป็นสาธารณะนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเนื้อหาการเรียนการสอนนะครับในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับโปรแกรมมันมีมากมายหลายโปรแกรมแต่พื้นฐานของทุกโปรแกรมเราใช้ transfer function โหมดเหมือนกันไม่ว่าคุณจะใช้ smart ใช้ satellite นะครับใช้ open sound meter ใช้ cost light ใช้ apx 500นะครับคือเยอะแยะมากมายสำหรับโปรแกรมที่ใช้วัดปรับจูนระบบเสียงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นscope x อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับแล้วแต่จะใช้นะครับเพราะฉะนั้นทุกโปรแกรมมีพื้นฐานการเชื่อมต่อการจัดการการดูในซอฟต์แวร์เหมือนกันหมดนี่คือหัวข้อที่1ในเรื่องของโปรแกรมนะครับเราต้องทราบที่ไปที่มาในการจัดการระบบเสียงก่อนไม่ว่าจะอยู่ในโปรแกรมใดหรือเครื่องมือใดบนระบบเสียงเนี่ยเวลาเราเรียนรู้ระบบเสียงเนี่ยมันจะเป็นกราฟด้วยรูปแบบของ time domain ใช่ไหมครับกราฟในเชิงเวลาทีนี้พอจะจัดการกับความถี่ใดเนี่ยมันจะดูในรูปแบบของตัว time domain ไม่ได้มันต้องแปลงอนุกรมฟูเรียร์มาอยู่ในรูปแบบของ frequency domain ก็คือกราฟเชิงแกนความถี่นะครับกราฟเชิงแกนความถี่นะครับก็จะเป็นแสดงเป็นค่า amplitude แต่ละความถี่แล้วก็แสดงถึงผลตอบสนองทางเฟสด้วยนะครับมันก็คือการแปลงฟูเรียร์นะครับอนุกรมฟูเรียร์เพราะฉะนั้นทุกเครื่องมือของระบบเสียงเวลาเราจะจัดการเนี่ยในมิกเซอร์ในเราสปีกเกอร์แม้กระทั่งในโปรแกรมเนี่ยที่เราใช้วัดเนี่ยมันก็คือมีการแปลงอนุกรมฟูเรียร์แล้วทั้งสิ้นนะครับเพื่อให้มันเห็นภาพเป็นแอมพลิจูดกับความถี่แล้วก็เฟสแต่ละความถี่ที่มุมเท่าไหร่นะครับมันจะได้ดูง่ายจัดการได้ง่ายนะครับแน่นอนนะครับเวลาเราวัดลำโพงนะครับเราต้องใช้ transfer function mode ไม่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์ใดนะครับ transfer function คือสมการฟังก์ชันถ่ายโอนนะครับมันคืออะไรลองนึกภาพถ้ามันไม่ใช่ระบบเสียงมันเป็นการควบคุมเครื่องจักรใด transfer function หรือฟังก์ชันถ่ายโอนเนี่ยมันก็คือการรับค่าหรือวัดค่าขาออกของการควบคุมใดเทียบกับขาเข้าของแหล่งกำเนิดใดออกหารเข้านี่คือ transfer function เพราะนั้นถ้ามันไม่ใช่ลำโพงมันเป็นการควบคุมเครื่องจักรในโรงงานมันก็คือเอาขาออกมาเทียบกับขาเข้ามันก็จะแสดงให้เห็นว่าระบบนั้นทำงานอย่างไรเพราะนั้นลำโพงก็เหมือนกันอะไร
ที่เป็นเชิงเส้นเราใช้การวัดที่ในรูปแบบ transfer function ลำโพงก็เหมือนกันมันเป็นเชิงเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไม้วัดนะครับไปวัดแล้วก็เอาค่าที่ได้มาหารขาเข้าก็จะเป็น transfer function ซึ่งมันอยู่ในซอฟต์แวร์ได้จัดการหน้าต่างวิธีดูนี้ไว้หมดแล้วนะครับก็แค่เชื่อมต่อตามที่รูปแบบที่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับออกหารเข้าทีนี้คำว่าออกหารเข้าคือ transfer function เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชัน coherent มาควบคุมตัว transfer function อีกขั้นหนึ่งก็คือเอาไว้ตรวจสอบค่าความถูกต้องว่าค่าที่เราวัดนั้นถูกต้องหรือไม่ฟังก์ชันนี้ชื่อว่าฟังก์ชัน coherent นะครับซึ่งcoherent function เนี่ยนะครับเวลาเราวัดออกเทียบกับเข้าเนี่ยในรูปแบบ transfer function ใดในซอฟต์แวร์ใดเขาบอกว่าค่าที่ถูกต้องเส้น coherent นี้ต้องมีลักษณะเป็นเชิงเส้นมากที่สุดนั่นคือเป็นแนวเส้นตรงก็คือรูปด้านบนนะครับถ้าเส้น coherent ก็คือเส้นแดงๆนั้นหรือมันจะสีใดก็ช่างในโปรแกรมใดนะครับมันเป็นยักๆนั่นก็คือค่าที่วัดได้เชื่อถือไม่ค่อยได้ให้อนุมานแบบนั้นก่อนฉะนั้นการที่จะเชื่อถือได้หรือไม่ได้อาจจะเกิดจากการวัดอาจจะเกิดจากตำแหน่งไมค์หรืออาจจะเกิดจากระบบหรืออาจจะเกิดสภาวะอะคูสติกห้องที่มันแย่เห็นไหมครับมันเกิดขึ้นได้หลายส่วนฉะนั้นวิธีการเชื่อมต่อเพื่อที่จะใช้โหมด transfer function ใดในโปรแกรมใดมันต่อแบบนี้หนึ่งก็คือใช้ internal noise นะครับก็คือการปล่อยตัว pink noise หรือ M noise ผมคงไม่ต้องอธิบายเรื่องพื้นฐานเหล่านั้นแล้วนะครับผมหวังว่าทุกท่านจะมีพื้นฐานก่อนที่จะมาดูคลิปนี้แล้วนะครับเราปล่อย pink noise หรือ M noise ที่เป็นสัญญาณทดสอบลำโพงเข้าไปเนี่ยออกจากลำโพงเนี่ยเราใช้ไมค์ real time analyzer หรือไมค์ RTA นี่ไปจับวัดเข้า audio interface ขาเข้าแล้วอีก channel นึงที่เป็นขาออกที่เป็นเสียง internal noise เนี่ยส่งไปยังระบบ amplifier หรือลำโพงนี่ก็ต้องทำการ loop back กลับมาที่ขาเข้าของ audio interface ด้วยนะครับแค่นี้เลยหรือต่อแบบ external noise นะครับก็คือใช้ noise generate noise จากตัวอุปกรณ์อื่นแล้วก็ส่งสัญญาณขาเข้าจากตัว mixer ขาออกจากตัว mixer มาเข้า audio interface ด้วยพร้อมกับไมค์ก็คือแบบนี้เป็น external noise ต่อได้2แบบนี่แบบที่1นี่แบบที่2นะครับได้หมดเลยนะครับทีนี้เราวัดใน transfer function mode เราวัดเพื่อดูและจัดการอะไรบ้าง1ก็คือ frequency response ก็คือผลตอบสนองเชิงความถี่ของระบบนะครับอุดมคติแน่นอนเราวัดอะไรที่เป็นเชิงเส้นอยู่แล้วนะครับก็คือสมการฟังก์ชันถ่ายโอนเนี่ยเอาไว้วัดอะไรที่เป็นลักษณะเป็นเชิงเส้นอยู่แล้วเพราะนั้นอุดมคติเราต้องการระบบให้ทำงานเป็นเชิงเส้นเพราะนั้นผลตอบสนองจากผลตอบสนองความถี่นะครับรูปด้านบนอุดมคติเราอยากให้เป็นแบบนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเชิงเส้นชัดเจนนะครับแต่ชีวิตจริงอาจจะมีเรื่องของคอมฟิลเตอร์เรื่องของ reflection sound หรือการวางไมค์วัดที่ผิดตำแหน่งหรือรูปแบบการวัดในห้องที่มีเสียงสะท้อนมากๆนะครับที่มี reflection มากๆเข้าไมค์ชีวิตจริงอาจจะเป็นรูปร่างก็ได้แต่อย่าลืมว่ามันก็มีผลตอบสนองเชิงความถี่ให้ดูและจัดการเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่หนึ่งเราต้องดูผลตอบสนองเชิงความถี่แล้วจัดการนะครับในการที่จะดูผลตอบสนองเชิงความถี่แล้วจัดการเราต้องมีเขาเรียกว่า target curve เป้าหมาย shape ของ frequency response เป้าหมายนะครับว่าเราต้องการให้ shape แบบใดนะครับส่วนตัวผมมักจะใช้ในเรื่องของ ear fat ว่าผลตอบสนองการได้ยินต่อหูเนี่ยมันเปลี่ยนไปเมื่อความดังต่ำความดังสูงนะครับความถี่ต่ำกลางสูงเนี่ยต่ำและสูงนี่มันเปลี่ยนกลางไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นผมก็จะเอาเรื่องของ ear fat ว่าเรารันงานที่กี่เดซิเบล SPL sound pressure level นี่ประมาณ90เดซิเบลแล้วพอเราวัดเนี่ยเราก็วัดที่เสียงความดังนั้นจริงๆเลยแล้วก็มี target curve ไว้เปรียบเทียบหรือไว้ในใจหรือว่าเอาดึงออกมาเปรียบเทียบในโปรแกรมก็ได้เพื่อจะทำ EQ เนี่ยที่เราตั้งไว้อุดมคติเนี่ยให้มันเข้ากับ target curve เสียงมันก็จะดีเองนะครับในส่วนในเรื่องของการทำ EQ เดี๋ยวไปดูตอนถัดไปนะครับอันนี้เป็นอธิบายพื้นฐานนะครับต่อมานะครับเราก็ดูเรื่องของผลตอบสนองทางเฟสนะครับก็คือ
phase response นะครับแน่นอนในรูปแบบของตัว time domain นี่ครับเห็นไหมครับในทุกๆความถี่เนี่ยมี1รอบคลื่นที่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับผมจะบอกว่าถ้ามันเป็นรูปแบบของตัว time domain เนี่ยมันจัดการแล้วดูได้ยากเพราะนั้นต้องแปลงเป็น frequency domain อยู่แล้วดังรูปด้านล่างนะครับมันก็คือการแสดงผลของตำแหน่งของคลื่นบนจุดใดๆเหมือนกันซึ่งมีแกนตำแหน่งก็คือมุมบวกลบแล้วก็แกนความถี่เห็นไหมครับซึ่งมันดูง่ายกว่าแบบ time domain รูปแบบของ frequency domain นี้ดูง่ายและจัดการง่ายกว่าทีนี้ในรูปแบบของผลตอบสนองทางเฟสในรูปแบบของ frequency domain เนี่ยมันดูยังไงอันนี้สำคัญนะครับผลตอบสนองทางเฟสสมมติว่ามันมีรูปแบบมันก็คือการดูระยะเวลาว่าความถี่ใดเนี่ยเคลื่อนที่ไปแล้วกี่รอบคลื่นนะครับที่กี่องศาแค่นั้นเลยนะครับถ้าเราเอาผลตอบสนองทางเฟสเนี่ยไม่จับมาม้วนก็คือไม่ต้องม้วนก็คือพล็อตไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับเส้นสีแดงก็คือเส้นที่1มิลลิเซกนะครับของความถี่ 1,000 เฮิรตซ์แต่ว่าเส้นสีฟ้าก็คือเส้นที่0.5 มิลลิเซกของความถี่ 2,000 เฮิรตซ์นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าความถี่สูงขึ้นไปที่ 2,000 เฮิรตซ์เคลื่อนที่เป็นครึ่งใช้เวลา2ลูกคลื่นเมื่อเทียบกับ 1,000 เฮิรตซ์ได้แค่ลูกคลื่นเดียวนะครับอาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวต่อมานี่ดูง่ายถ้าเราเส้นสีฟ้าก็คือเส้นผลตอบสนองทางเฟสที่ยังไม่จับมาม้วนนะครับพอไม่จับมาม้วนเนี่ยมันจะพลอตยาวๆไปเลยนะครับพลอตยาวๆไปเลยเนี่ยถ้าเราความถี่ขึ้นมาชุดหนึ่ง20 เฮิรตซ์ถึง 20K ดังรูปนะครับแล้วหน่วงเวลาให้มันเท่ากันซะที่1มิลลิเซกเห็นไหมครับถ้าเป็นเส้นสีฟ้ามันก็จะพลอตไปเรื่อยๆตามว่าความถี่ใดเคลื่อนที่ไปกี่แล้วไปแล้วกี่รอบคลื่นอย่างเช่นเราหน่วงดีเลย์ไป1มิลลิเซกความถี่ต่ำอาจจะไม่ถึง1รอบคลื่นความถี่สูงขึ้นมาหน่อยอาจจะ1รอบคลื่นนะครับ1มิลลิเซกก็ประมาณ1รอบคลื่นของ 1,000 เฮิรตซ์ใช่ไหมเกิน 1,000 เฮิรตซ์มันก็จะเป็น2รอบคลื่น3รอบคลื่นที่ความถี่ใดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นสีเหลืองนะครับให้ดูกราฟเดียวข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเราจับมาม้วนแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดตัวเฟสสโลปเกิดขึ้นจำนวนมากเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับเมื่อจับมาม้วนเกิดอะไรขึ้นครับนี่ตามวัฏจักรของเฟสนะครับ0 ถึง 360 องศาแล้วก็ผ่าครึ่งซะนะครับนี่คือสิ่งนี้ในซอฟต์แวร์ทำนะครับสิ่งที่จับมาม้วนแล้วก็จับมาม้วนแล้วก็ดูเป็นแกนเดียวซะ0 360 องศา720 540 720นะครับ 1,080นะครับแล้วก็ขีดเป็นล็อกสเกลหรือลีเนียร์สเกลเห็นไหมครับซีกด้านบนก็จะเป็นซีก0 ถึง 180ซีกด้านล่างก็จะเป็น0 ถึง -180นะครับเห็นไหมครับก็จะดูเป็น2มิติแบบนี้นะครับรูปนี้ชัดเลยเห็นไหมครับก็คือจับมาม้วนเส้นเฟสพอดไปยาวๆเนี่ยรอบคลื่นเยอะๆเนี่ยพอดไปยาวๆก็จับมาม้วนแล้วก็แผ่ออกเป็นสิ่งที่แสดงในซอฟต์แวร์ใดนะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นในทุกความถี่นี่มีรอบคลื่นที่ไม่เท่ากันอยู่นั้นมันมีความล่าช้าเกิดขึ้นในแต่ละความถี่นะครับแต่ว่าในชีวิตจริงมันมีหลายความถี่กำเนิดขึ้นมาพร้อมๆกันในแหล่งหนึ่งกำเนิดความล่าช้าของกลุ่มความถี่ใดเนี่ยนะครับเรามักแทนคำเรียกว่ากรุ๊ปดีเลย์นะครับเพราะชีวิตจริงมันไม่ได้มีความถี่เดียวมันมีหลายความถี่ซ้อนๆกันอยู่กลุ่มความถี่ใดที่มันล่าช้าอยู่เรียกว่ากรุ๊ปดีเลย์นะครับสูตรของกรุ๊ปดีเลย์ก็คือ time เท่ากับ delta phase หาร360หาร delta frequency หรือแปลงว่าเป็นมุมก็คือ time มีหน่วยเป็นวินาทีคูณ360องศาคูณ delta frequency delta คือผลต่างนะครับนี่คือสูตรผมคำนวณให้ดูง่ายๆนะครับที่ 1,000 เฮิรตซ์เคลื่อนที่ไปแล้ว360องศาเห็นไหมแต่ที่ 2,000 เฮิรตซ์เคลื่อนที่ไปแล้ว720องศาเห็นไหมกี่รอบ720หารลบ360หาร360หารด้วย delta frequency ก็คือ 2,000 ลบ 1,000 เนี่ยเห็นไหมครับความถี่ 2,000 เฮิรตซ์กับ 1,000 เฮิรตซ์มีค่าเวลาที่ต่างกันอยู่1มิลลิเซกเห็นไหมครับก็คือรอบคลื่นง่ายๆนะครับในเรื่องของกรุ๊ปดีเลย์ในชีวิตจริงนะครับสัญญาณที่เข้ามาจากแหล่งกำเนิดเข้ามิกเซอร์หรือprocessing ใดนะครับมันก็แยกออก high pass low pass แล้วแต่ระบบเราจะเป็นกี่แบบนะครับมันก็แยกออกไปแล้วก็ส่งเป็นอะคูสติกนะครับพอส่งเป็นอะคูสติกเท่านั้นแหละครับมันก็มีความต่างของเวลา
นะครับณจุดอ้างอิงอยู่เพราะนั้นสิ่งนี้แหละกลุ่มความถี่ใดเนี่ยที่มีผลต่างเนี่ยพอมารวมกันมันถูกบิดเบือนเรื่องของ amplitude และผลตอบสนองทางเฟสอยู่เพราะนั้นผลตอบสนองเชิงความถี่และผลตอบสนองทางเฟสพอมารวมกันเมื่อมีการเกิดกรุ๊ปดีเลย์แล้วนะครับมันจะถูกบิดเบือนตามรูปขวามือในรูป Frequency Domain เห็นไหมครับนี่คือความหมายของกรุ๊ปดีเลย์นะครับอย่าลืมนะครับในการวัดจำได้ไหมครับที่เราเชื่อมต่อในการวัดทุกครั้งต้องมีการจัดการกับ Delay Offset ก็คือการลบความล่าช้าที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้ค่านั้นถูกต้องมากที่สุดนะครับนี่เห็นไหมครับในซอฟต์แวร์ใดนะครับก็จะมีค่าตัว Delay Offset หรือตัว Track Delay บางซอฟต์แวร์เขียนว่าตัว Track Delay บางซอฟต์แวร์เขียนว่า Delay Offset นะครับมันก็คือการลบความล่าช้าเพื่อให้จำได้ไหมครับรูปแรกๆเพื่อให้เสียงที่เข้าไมค์วัดกับเสียง reference มันตรงกันค่าถึงได้ถูกต้องแล้วก็ไปดูว่าฟังก์ชัน coherence เนี่ยมันจะตรวจสอบอะไรได้อีกบ้างในชีวิตจริงนะครับเรามีการจัดการกับระบบอยู่แล้วซึ่งเป็นอาจจะใช้อนาล็อกก็ได้ดิจิตอลก็ได้นะครับซึ่งในชีวิตจริงมันก็มีตัวกรองความถี่ low pass high pass band pass all pass ในรูปแบบของอนาล็อกนะครับหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของดิจิตอลที่เป็น IR ที่จำลองมาจากตัวอนาล็อกโดยแท้แต่เป็นดิจิตอลนะครับหรือแม้กระทั่งระบบที่เป็น FAR Digital Filter นะครับที่เวลาจัดการกับ Amplitude และ Phase มันไม่ส่งผลต่อกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น AR เนี่ยมันต้องส่งผลต่อกันในรูปแบบผลตอบสนองเชิงความถี่และ Phase เนี่ยในระบบดิจิตอล AR หรือแม้กระทั่งระบบอนาล็อกเองเวลาเราบูตหรือคัดตัวฟิลเตอร์เนี่ยหรือตัวกรองความถี่ low pass high pass band pass เนี่ยมันจะสามารถทำนายได้คร่าวๆตามรูปนี้นะครับว่าจะมีผลตอบสนองเชิงเฟสเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับนี่เห็นไหมครับในระบบ IR หรืออนาล็อกเองนะครับมันจะทำนายได้เลยเพราะว่ามันส่งผลต่อเฟสเวลาเราทำ EQ เอาง่ายๆแต่ในระบบ FAR ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีดูผลตอบสนองทางเฟสง่ายๆนะครับรูปขวามือก่อนสีเขียวเอียงขึ้นขวาก็คือนำสีแดงเอียงลงขวาก็คือตามเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นวิธีดูก็คือมันจะมีช่วงตรงกลางที่มันอยู่เส้นแนวสมดุลเนี่ยเส้นศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าช่วง on time ถ้ามันเอียงขึ้นไปทางขวาคือเส้นสีเขียวน่ะก็คือ early คือนำถ้ามันเอียงลงขวานะครับจากซ้ายลงขวาก็คือ late ก็คือตามดูแค่นี้นะครับนี่เห็นไหมครับถ้าดูรูปในรูปนะครับบนสุดตารางช่องบนสุดมันก็คือผลตอบสนอง impulse เห็นไหมครับช่วง on time ก็คือช่วงที่มีสัญญาณ reference กับ measurement ตรงกันนะครับคือช่วง on time เพราะนั้นเส้นสีเขียวในช่องกลางนะครับมันอยู่เส้นแนวสมดุลเยอะๆเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่าช่วง on time ก็คือช่วงไม่มีความต่างเวลาเป็นช่วงที่เป็นปัจจุบันนะครับถ้ามันเอียงขวาลงก็คือตามความถี่ไหนตามก็ดูได้ถ้ามันเอียงขวาขึ้นก็คือนะสิ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปก็คือเรื่องของ phase slope นะครับไอ้เส้นที่ว่าเนี่ยนะครับความเอียงที่ว่าเนี่ยมันเอียงไปเป็นอย่างไรนะครับเพราะนั้นเมื่อมีผลต่างของตัวกรุ๊ปดีเลย์ในระบบน้อยก็คือ phase slope จะเป็นรูป A ก็คือน้อยช่วง on time มันจะเยอะนะครับแต่ว่าเมื่อมีความต่างของกรุ๊ปดีเลย์นะในระบบเยอะตัว phase slope นี่จะสะสมแล้วก็มากขึ้นตามรอบจำนวนรอบขึ้นที่เปลี่ยนไปแต่ละความถี่นะครับ phase slope ก็จะเยอะขึ้นตามรูป B อันนี้วิธีดูง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้า phase slope น้อยอย่างนี้แล้วในช่วง on time คือเส้นสมดุลหรือเส้นศูนย์เนี่ยไม่มีผลตอบสนองทางเฟสเลยแบบนี้เขาเรียกว่ากราฟเฟสอันนี้ก็คือระบบกราฟเฟสนะครับวิธีดูเส้นเฟสง่ายๆเนี่ยดูลำโพงตรงเฟสกราฟเฟสดูแบบนี้แล้วก็ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเกิดเฟส discontinue นั่นหมายความว่ามีการกราฟเฟสเป็นช่วงๆเห็นไหมครับช่วงแรกช่วงประมาณ100 เฮิร์ตซ์ขึ้นมาเนี่ยจนถึง300 เฮิร์ตซ์ก็คือตรงเฟสอยู่แต่ว่ามีความต่างเวลาอยู่มีเฟสสโลปจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่300 เฮิร์ตซ์จนถึง 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับมีอาการเฟสสโลปเปลี่ยนไปไม่เป็นแนวเดียวกันนะครับจะตามเข็มก็แบบนี้ถ้าทวนเข็มก็คือนำถ้าตามเข็มแบบนี้ก็คือตาม
ไม่เป็นในแนวเดียวกันนั่นคือเขาเรียกว่า phase discontinue นั่นคือระบบมีอาการกลับเฟสบางช่วงความถี่นะครับซึ่งจัดการได้เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนะครับต่างกันนะครับอันนี้ก็คือกลับเฟสเกือบจะทั้งหมดของระบบนะครับแต่อันนี้ก็คือกลับเฟสบางช่วงความถี่ซึ่งอันนี้ก็เขาใช้ all pass filter จัดการได้นะครับอย่างเช่นวิธีดูถ้ามันเป็นความถี่ที่มันซ้อนกันอย่างเช่นลำโพงเมนกับลำโพงซับอย่างเงี้ยเส้นสีแดงก็คือลำโพงเมนเส้นสีเขียวก็คือลำโพงซับวูเฟอร์อย่างเงี้ยมันทับกันอยู่ใช่ไหมครับถ้าดูช่องกลางก็คือผลตอบสนองทางเฟสเนี่ยดูว่ามันอินเฟสกันไหมนะครับถ้ามันอินเฟสกันเฟสสโลปต้องตรงกันตอนนี้เฟสสโลปมันไม่ตรงกันเห็นไหมเส้นสีแดงมีเฟสสโลปที่น้อยกว่าเส้นสีเขียวแสดงว่าลำโพงเมนนั้นนำลำโพงซับนั้นตามเพราะว่ามีเฟสสโลปเยอะกว่าดูแค่นี้ง่ายๆนะครับนี่อย่างเช่น A หรือ B ระบบใดแล้วระบบจะควรเป็นอย่างไรให้ออกมาดีระบบนั้นต้องมีช่วง on time เยอะๆถึงจะดีก็คือช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาแตกต่างกันเนี่ยช่วงเส้นแนวสมดุลเยอะๆนั่นก็คือมันจะเข้าใกล้เคียงคำว่า linear phase แล้วนั่นก็คือเวลาเราเดินฟังจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความต่างเฟสแล้วผลรวมที่เกิดขึ้นมันจะเกิดความพอมันไม่ต่างเฟสเนี่ยผลรวมที่เกิดขึ้นมันจะเกิดความลีเนียเดินฟังจากซ้ายไปขวานี่เสียงจะไม่ต่างนั่นก็คือระบบลีเนียนะครับนั้น A หรือ B ดีกว่าครับ A ดีกว่า B เห็นไหมครับช่วง on time เยอะกว่านะครับA หรือ B ดีกว่าครับ A ดีกว่าเพราะมีช่วง on time บ้างแล้วก็มีช่วงที่มันตามไปบ้างแต่เฟสสโลปมันน้อยกว่า B เห็นไหม B ก็คือเละเลยเห็นไหมวิธีดูง่ายๆว่าระบบทำงานลีเนียไม่ลีเนียนะครับเพราะนั้นอย่าลืมว่าถ้าเราใช้ Analog Filter หรือ Digital Filter ในระบบ IAR เนี่ย Infinite Impulse Response เนี่ยนะครับเวลาเราบูตหรือคัด Parametric EQ หรือ Graphic EQ นะครับมันจะส่งผลต่อเฟสไปด้วยแบบนี้นะครับมันจะถูกบิดเบือนไปด้วยนั่นหมายความว่าในเรื่องของกรุ๊ปดีเลย์ยังไงก็บิดเบือนนะครับต้องระวังนะครับแต่มันมีตัวกรองความถี่อีกชนิดหนึ่งที่ปัจจุบันมีแทบจะทุกLoudspeaker Management แล้วนะครับที่ผลิตออกมาใช้สมัยก่อนจะไม่ค่อยนิยมนะครับปัจจุบันนี้ดีมากนะครับก็คือ all pass filter ก็คือเป็นตัวกรองความถี่ที่เอาไว้จัดการกับเฟสนะครับเพราะนั้นเลือกออเดอร์ที่1ตัว all pass มันจะมี2ออเดอร์ที่1คือ90องศาออเดอร์ที่2คือ180องศาบิดมุมเฟสเลือกกว้างแคบเลือกช่วงความถี่ใดนะครับมันก็คือตัวเอาไว้จัดการกับความถี่เฉพาะช่วงนะครับเป็นการจัดการกับเวลาอย่าลืมนะครับมุมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนใช่ไหมจำได้ไหมสูตรหากรุ๊ปรีเลย์เมื่อกี้มุมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะครับจัดการกับมุมในเชิง frequency domain มันก็คือการจัดการกับเวลาในเรื่องของ time domain มันคืออันเดียวกันแต่มองคนละแบบนะครับเพราะฉะนั้นในเครื่องมือ IR หรือ FAR Digital มีนะครับซึ่งดีมากนะครับแต่ในตัว FAR filter มันจะละเอียดกว่า AR อีกนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดการ linear phase จำนวนมากแบบนี้นะครับในรูป A นี่ในชีวิตจริงอาจจะมีช่วง on time บ้างนะครับแล้วก็ช่วงที่มันตามบ้างแบบนี้ถือว่าระบบทำงานได้ดีแล้วนะครับแต่รูป B ก็คืออุดมคติที่เราต้องการซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันที่ทำได้แล้วนะครับก็คือทำให้ระบบนี้มีช่วง on time เยอะๆนั่นคือมีความต่างมุมน้อยก็คือมีความต่างเวลาน้อยพอมีความต่างเวลาน้อยเวลาเดินฟังจากซ้ายไปขวานี่มันค่อนข้างที่จะลีเนียร์เพราะนั้นเสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้เพราะนั้นถ้าถามว่า FAR กับ IR ไหนดีกว่า FAR ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้า FAR มีตัวประมวลผลที่ความเร็วต่ำมันจะเกิดการสะสมเวลาแฝงจำนวนมากนะครับซึ่งจะไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมได้อธิบายความต่างของเวลาแฝงไว้แล้วนะครับวันนั้นถ้าใช้ FAR filter พยายามใช้ตัวประมวลผลความเร็วสูงนะครับท่านจะได้เสียงในอุดมคติพร้อมกับ latency ที่น้อยด้วยนะครับชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้นะครับมีลำโพง2ชุดมารวมกันหรือหลายชุดมันเกิดคอมฟิลเตอร์ตัวกรองแบบหวีอยู่แล้วคอมฟิลเตอร์มันเกิดขึ้นใน3อย่างที่ผมเคยเล่าใช่ไหมครับ
เรื่องของ reflection ผสมกับ direct sound เรื่องของไมค์เครื่องดนตรีเสียงที่เกิดบนเวทีเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่มันเข้าไมค์หลายๆชิ้นที่มันต่างเวลาหรือเรื่องของตัว DSP หรือ mixer เองที่ประมวลผลล่าช้าในความถี่ชุดเดียวกันและต่างเวลากันที่ขาออกมันก็เกิดความฟิลเตอร์แน่นอนครับมันคือตัวกรองแบบหวีในเรื่องของลำโพง A กับลำโพง B ที่มันอยู่ต่างตำแหน่งกันนะครับรูป A ก็คือถ้าเราไม่ทำให้อินเฟดกันมันจะมีคอมฟิลเตอร์จำนวนมากเห็นไหมครับผลตอบสนองความถี่และผลตอบสนองทางเฟสก็จะไม่ดีเลยนะครับแอมพลิจูดก็จะไม่ดีแต่ว่าถ้าจะจัดการให้มันอินเฟดกันซะนะครับการจัดการให้มีอินเฟดกันนี่เขาเรียกว่าการจัดตำแหน่งลำโพงหรือเรียกว่าการทำ time alignment นะครับทำ time alignment ลำโพงนี่แหละนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะลดลงมากนะตัวแอมพลิจูดก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเชิงเส้นมากขึ้นเสียงเราก็จะเข้าใกล้เสียงอุดมคติมากขึ้นอันนี้ใช้ได้เฉพาะระบบเสียงในรูปแบบสเตอริโอนะครับแต่ว่าถ้าเราไปทำพวก immersive sound ทำ 5.1 7.1 มันอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องทำ time alignment ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนี่หรือแม้กระทั่งลำโพงเมนกับลำโพงซับนะครับแล้วเราก็ใช้แค่ค่า pre alignment บวก geometric delay นะครับบวกกันหรือเราจะวัดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับถ้ามันทับซ้อนกันอยู่มันไม่อินเฟดกันผลรวมมันก็จะหักล้างเห็นไหมรูปขวามือนะครับแต่ถ้ามันอินเฟดกันเมื่อไหร่นะจุดที่มันทับกันอยู่มันก็จะเสริมกันแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการทำ time alignment นะครับนี่คำนวณได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวการคำนวณโดยละเอียดเนี่ยผมจะอยู่ในคลิปเรื่องของการทำ time alignment นะครับก็นี่สูตรคำนวณนะครับหรือคำนวณจากสูตรกรุ๊ปรีเลย์นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปดูที่วิดีโอสั้นๆนะครับเรื่องของเส้นเฟสนิดหน่อยนะครับเมื่อความถี่แต่ละความถี่เดินทางไปพร้อมกันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่เราแท็กดีเลย์ใช่แล้วนะครับเฟสสโลปเปลี่ยนนะครับเฟสสโลปที่เกิดขึ้นนะครับในล็อกสเกลนี้เป็นการดูว่าแต่ละความถี่เดินทางไปแล้วกี่รอบใช้เวลาเท่าไหร่เห็นไหมครับ2มิลลิเซกเฟสสโลปเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละความถี่ใช้เวลาเดินทางต่อรอบเยอะขึ้นเวลาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนดังนั้นเวลาเดินทางต่อรอบเยอะขึ้นอันนี้คือเฟสที่จับมาม้วนแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเวลาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเห็นไหมครับแต่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับอันนี้ก็คือความถี่ที่เดินทางทุกความถี่ไปพร้อมกันในเวลาที่เท่ากันเฟสเรสปอนในกราฟที่จับม้วนแล้วก็จะพล็อตเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูในโปรแกรมต่ออีกนิดนึงนะครับถ้าเรายังไม่มีการแทร็กดีเลย์เห็นไหมครับตรงนี้ถ้าดูตามเมาส์ผมดีเลย์เป็น0ช่วงตั้งแต่ 1K ขึ้นไปนี่ครับเนี่ย 1K ขึ้นไปเนี่ยช่วงตั้งแต่ 1K ขึ้นไปจะดูไม่ได้เลยนะครับเมื่อเรายังไม่มีการแท็กดีเลย์จะเกิดเฟสสโลปคงที่นะครับพอเฟสสโลปคงที่จะดูไม่ได้เลยนะครับจะดูไม่ได้เลยเพราะว่ามันเกิดความล่าช้าในการแท็กแต่เมื่อเรานะครับเมื่อเราแท็กดีเลย์เข้าไปนะครับmeasurement กับ reference ตรงกันนะครับถ้าดูที่ impulse response ตรงนี้เห็นไหมครับดูตามเมาส์ผมนะครับก็จะเกิด phase slope ที่มีการแท็กแล้วก็จะดูรูปร่างเส้น phase response ก็จะสวยขึ้นทีนี้เมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับอย่าลืมชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันอาจจะยึกยักกว่านี้นะครับเนี่ยเมื่อเวลาเดินทางเปลี่ยนนะครับแต่ละความถี่เปลี่ยนไม่เท่ากันการสูญเสียเฟสสโลปจึงเกิดขึ้นเกิดความชันมากขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยชันขึ้นนี่คือตามนะครับแต่เมื่อผมหมุน
ดีเลย์มาติดลบเห็นไหมครับมันก็คือนำเห็นไหมครับเนี่ยนำเห็นไหมครับเราวัดซับกระทบออกมาประมาณนี้ถ้าชีวิตจริงถ้าไม่หน่วงเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับอันเนี้ยชีวิตจริงถ้าไม่หน่วงเกิดอะไรขึ้นเป็นหลุมเห็นไหมครับถ้าผมหน่วงไปสัก 2.5 ที่ผมคำนวณล่าสุดเมื่อกี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับดีขึ้นไหมครับถ้าผมหน่วงไปอีก3 มิลลิเซก 3.3 มิลลิเซกที่ผมคำนวณเมื่อกี้เห็นไหมครับดีขึ้นไหมครับถ้าผมหน่วงไม่ตรงเลยคือหน่วงไปมั่วไม่ตรงเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นหลุมเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่ก็คือสาเหตุของเรื่องtime alignment ทำไมลำโพงซับลำโพงท็อปลำโพงดีเลย์ฟอนต์ฟิลอินฟิลเอาท์ฟิลทำไมต้องทำให้อินเฟสกันมันเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้วยการใช้เวลาเดินทางถึงณจุดที่รับเสียงนั้นถ้ามันอินเฟสกันมันก็เสริมกันแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นท้ายสุดเวลาเราหน่วงดีเลย์เสร็จสับผมต้องชีวิตจริงผมต้องไฟล์ดีเลย์ใหม่เพื่อจะดูเฟสสโลปว่าความชันที่เกิดขึ้นแต่ละความถี่เนี่ยเห็นไหมครับตั้งแต่400เฮิรตซ์400เฮิรตซ์ขึ้นมาเห็นไหมครับมุมแทบไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับมุมแทบไม่เปลี่ยนแสดงว่าใช้เวลาเดินทางใกล้ๆกันแสดงว่าโอกาสที่เกิดเฟสชิปลำโพงนั้นน้อยนี่ดีนะครับผมให้ดูอีกรูปหนึ่งอันนี้มุมเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้มุมแทบไม่เปลี่ยนแถวนี้นะครับแต่แถวนี้เปลี่ยนค่อนข้างที่จะแหลกเห็นไหมครับอันนี้ดีหน่อยนึงอันนี้ไม่ดีแล้วแต่นะครับแต่ก็ยังดีกว่าอันนี้ว่านี่เละเลยนี่โอกาสที่เกิดเฟสชิปเยอะมากนะครับให้ดูอันนี้ให้ดูเส้นนี้นะครับอันนี้ยังนำอยู่นะครับก็คือช่วงเวลาก่อนแท็กนี่นะครับนี่ยังนำอยู่ก่อน reference อยู่เลยนี่แสดงว่าอะไรถ้าชีวิตจริงก็ใช้ all pass filter บิดลงมาก็ได้เพื่อให้เวลาเดินทางมันไม่ค่อยต่างกันเห็นไหมครับก็จะดีขึ้นเสียงก็จะดีขึ้นนะครับ on time ยังอยู่แค่นี้ประมาณ300 ถึง 800 เฮิรตซ์เห็นไหมครับอันนี้คือแหลกแล้วนี่แหลกแล้วครับเนี่ยนี่แหลกแล้วความถี่ตั้งแต่ 2K ขึ้นไปเกิดเฟสสโลปความชันเพิ่มขึ้นนี่แหลกแล้วนี่ on time คือแค่เวลาที่ไม่เปลี่ยนนี่แหลกแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าเสียงกลางใช้เวลาเดินทางน้อยกว่าเสียงแหลมเห็นไหมครับอันนี้สำคัญนะครับเวลาดูเฟสเส้นเฟสดังนั้นในอุดมคติต้องเป็นเส้นเจี๊ยบเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยในอุดมคติอาจจะต้องเป็นเส้นสีแดงนี้นะครับเส้นสีแดงนี่ดีกว่าเส้นสีชมพูแน่นอนนะครับเพราะแต่ละความถี่มีมุมแทบไม่ต่างแสดงว่าใช้เวลาเดินทางไม่ต่างกันนะครับคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของไมค์วัดการวางไมค์วัดนะครับเรื่องของถัดไปก็จะเป็นเรื่องของpre alignment time alignment เรื่องของการทำ EQ ระบบเป็นถัดไปแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ